สำหรับวันนี้เราจะมาทำการ UV Unwrapping นะครับซึ่ง UV Unwrapping ที่ผมเคยสอนไปในวิดีโอชุดก่อนผมจะสอนให้เรามาที่ Edge Mode นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Select นะครับแล้วก็กดไปที่ Sharp Edge นะครับตัวคำสั่งเนี่ยมันก็จะเลือก Sharp Edge นะครับตามองศานะครับที่เรากำหนดเอาไว้ เราสามารถปรับได้นะครับผมจะปรับไปที่60องศานะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อย deselect พวก Edge นะครับที่ไม่เกี่ยวข้องไปนะครับให้เราตรวจสอบนะครับเสร็จแล้วกดส่วนไหนที่ไม่ได้เลือกนะครับเราก็เลือกเข้าไปเพิ่มง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับกด Mark Seam นะครับแล้วเมื่อเรา Mark Seam เสร็จเราก็แค่มาที่แถบ UV Editing นะครับปรับมุมอย่างนี้หน่อยนะครับแล้วก็ในหน้าต่างทางด้านขวานะครับ Unwrap นะครับแล้วก็ Minimum Stretch นะครับเราก็จะได้เป็น UV คร่าวๆมาแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับงานชิ้นนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ UV ที่เรา Unwrap ออกมานะครับบางครั้งมันอาจจะมีอาการยืดสักนิดหนึ่งนะครับเราสามารถลองใช้วิธีนี้ได้นะครับมาที่ Face เลือกอันหนึงกด L นะครับมันจะเลือก Face อันนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเราลองดูนะครับคลิกขวานะครับ Project from View นะครับ UV ที่ได้นะครับมันจะมีลักษณะที่ตรงขึ้นนะครับให้เราไปอีกด้านหนึ่งนะครับกด L นะครับแล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ Project from View Project from View อันนี้ก็คือมันจะ Unwrap ตามมุมมองใน Viewport นะครับถ้าผมปรับ Viewport เป็นอย่างนี้มันก็จะ Unwrap ตามนี้เลยฉะนั้นอันนี้มันเป็นแผ่นเรียบถูกไหมครับเราต้องปรับให้ Viewport มันเป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับไม่อย่างนั้นตัว UV มันก็จะเอียงไปตาม Viewport นะครับเราทำ2อันนี้เสร็จแล้วส่วนตัวนี้ผมจะปล่อยไว้นะครับไม่ค่อยมีผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วผมปล่อยเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะเซฟนะครับพื้นที่ของ UV เราก็สามารถ Mark Seam เพิ่มในตำแหน่งที่เป็นมุมขอบตามนี้นะครับมุมขอบของพวกนี้เอา Mark Seam ไปนะครับเพื่อเราจะแยกตัว UV ให้มีขนาดเล็กลงนะครับแล้วเราก็ Mark Seam นะครับเราสามารถ Unwrap คร่าวๆไปก่อนนะครับเพื่อให้มัน Unwrap ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาทำตัวนี้อีกทีนะครับ Project from View นะครับเหมือนเดิมโอเคเราหน้าต่างนี้นะครับกด A มันจะเลือก UV ทั้งหมดนะครับแล้วก็กด A อีกทีในหน้าต่างด้านซ้ายนะครับแล้วก็ Average Island Scale นะครับแล้วก็ลอง Pack Iceland นะครับกด Pack เสร็จเราก็จะได้ UV ออกมาแล้วนะครับระยะห่างระหว่าง UV ก็โอเคสิ่งสำคัญเลยนะครับเราต้องตรวจสอบว่า UV ที่เรา Unwrap ออกมาแล้วมันมีฟลิปไหมหรือว่ามันถูกตำแหน่งไหมถ้าอย่างเงี้ยผมดูแล้วเนี่ยตำแหน่งถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็แค่ Export นะครับ UV ตัวเนี้ยออกไปนะครับทำต่อในโปรแกรม Photoshop หรือว่า
โปรแกรม Illustrator ก็ได้นะครับ ผมจะนำเอา UV Layout ที่ Export ออกมานะครับมาวางในโปรแกรม Illustrator เสร็จแล้วผมจะปรับขนาด Artboard นะครับให้เท่ากับตัว UV นะครับเลือกไปที่ไฟล์ภาพ UV นะครับมาที่ Object นะครับ Artboard แล้วก็ Fit to Selected Art นะครับตัว Artboard มันก็จะ Fit มานะครับเราก็ตรวจสอบขนาดเท่ากันนะครับ แล้วผมก็แยกเลเยอร์นะครับออกเป็นตัวนี้เอามาวางไว้ด้านบนก็ได้เสร็จอันนี้คือไฟล์นะครับ Artwork ที่ผมทำเอาไว้ผมก็เอามาวางตามนี้นะครับ เราก็ตรวจสอบตำแหน่งว่าตำแหน่งที่วางเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือผมบอกแล้วว่าในรอบนี้เนี่ยตัวฉลากสินค้าผมจะใช้เป็น Image Texture ตัวเดียวนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีสันหรือว่าทำรูปแบบอะไรก็ได้ที่เราต้องการผ่าน Layer Mask นะครับในโปรแกรม Blender นะครับ สำหรับ UV ตัวนี้ผมก็วางตำแหน่งไว้โอเคแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ Export ออกไปแล้วก็ปิดตานะครับ แล้วก็ Export แค่นี้นะครับ เป็นไฟล์ PNG ก็ได้นะครับ ย้อนกลับมาที่โปรแกรม Blender นะครับ ผมจะเลือกตัวถุงแล้วก็เพิ่ม Material ใหม่เข้ามานะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น Label นะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่มโหนดเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ UV ที่เรา Export ออกมาจากโปรแกรม Illustrator นะครับ ใส่เข้ามาเสร็จแล้ว ตัวนี้ปรับเป็น None Color ไว้ก่อนนะครับปรับตามเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็เราเช็ค Texture Coordinate นะครับ เป็น UV นะครับ ให้ได้ตามนี้ เราเปิดมาที่ Material Preview ก่อน เราก็จะได้เป็น Material คร่าวๆนะครับ เราก็เช็คว่าตำแหน่งเนี่ยโอเคไหม เวลาเอามาวางแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะใช้ Layer Mask นะครับ Layer Mask ก็คืออันนี้ค่าสีดำคือ0สีขาวคือ1เหมือนกับ Photoshop เลยนะครับผมเอานี้ออกไปก่อน ตัวถุงผมอยากจะได้เป็นสีส้มเสร็จผม Copy Principle ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับตัว Text นะครับผมอยากจะทำเป็นแนว Metallic นะครับผมก็เพิ่ม Mix Shader เข้ามานะครับเอามาวางเอาไว้ และเราจะใช้ Layer Mask นะครับตัวนี้ต่อที่ Color เข้ามาที่ Factor นะครับเราก็ลองเปลี่ยน ด้านบนจะเป็นสีของถุงนะครับด้านล่างนะครับผมปรับนะครับเราก็จะได้เป็นตัวข้อความขึ้นมาอันนี้คือการใช้ Layer Mask ในโปรแกรม Blender ก็คือเราอยากจะทำเป็น Masking ยังไงเนี่ยก็ทำเป็นไฟล์ภาพขาวดำนะครับส่วนที่อยากให้ขึ้นก็เป็นขาวส่วนที่อยากจะลบมันออกไปก็เป็นสีดำคอนเซปต์เดียวกันกับโปรแกรม Photoshop นะครับผมปรับ Metallic ตัวถุงเราเพิ่ม Coating นะครับให้มันเงาขึ้นมาได้
ส่วนพื้นผิวของตัวถุงผมจะไม่เพิ่ม normal map เข้ามานะครับ เพราะว่าเวลาเราเรนเดอร์แล้วเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จากนั้นผมจะปรับเข้ามาที่โหมด Render Preview นะครับ แล้วก็เลือกใช้ Render Engine เป็น Cycle นะครับ เพื่อให้ได้แสงเงาที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรามาที่ตัวฝาปิดนะครับ เพิ่ม Material ใหม่ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องทำให้มันยากนะครับ ให้เป็นแนว Metallic เหมือนกันก็ได้นะครับ ผมจะพยายามใช้สีให้น้อยที่สุดนะครับ เน้นให้ออกมาเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ เหมาะกับกลุ่มผู้บริโภคที่ชอบออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาหนักๆนะครับ อันนี้คือ target นะครับที่ผมคิดเอาไว้ แล้วเราก็แค่ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ พวกข้อความว่าโอเคถูกไหมอะไรอย่างนี้ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มนะครับดีเทลอื่นๆเป็นลวดลายแล้วก็เป็นสีสันอื่นๆเราก็สามารถใช้ Layer Mask ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เพิ่มลวดลายเข้าไป พยายามอย่าไปทับกับข้อความเดิมนะครับ ให้เป็นลวดลายอาจจะตีเส้นเป็นลวดลายขวางด้านนี้ เราก็ทำไฟล์อันนี้ออกมาอีกไฟล์หนึ่งเสร็จ ก็แค่เอามา mix shader กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อจากนี้ mix shader แล้วก็ต่อ visible อีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเป็น layer mask มาต่อที่ factor เราก็จะได้เป็นลวดลายแล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนต้องจำเอาไว้เวลาเราทำงานกับการออกแบบสินค้านะครับ เพราะโปรเซสพวกเนี้ยมันจะเป็นโปรเซสที่ซ้ำๆกัน แล้วเราก็จะใช้อะไรที่มันคล้ายๆกันยกเว้นว่า Material เนี่ยเราจะไปใช้เป็นของพวก Material คุณภาพสูงนะครับ เราอาจจะต้องมาดูว่าจะเพิ่มต่อโหนดยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็น Concept Design เนี่ยพยายามอย่าให้ซีนมันหนักโดยใช่เหตุนะครับ เอาให้มันเบาๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมจะทำให้ดู บางครั้งผมไปใช้ Material เสียเงินเนี่ยง่ายๆแบบนี้นะครับ บางทีเรามาดู ใช้ไปแล้วเนี่ยการเรนเดอร์เนี่ยจะนานขึ้นแล้วก็ความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเราควรเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า Material พวกเนี้ยมันจะมีการคำนวณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้อันนี้แล้วจะดีเสมอไปให้เราดูตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ โอเค ในวิดีโอหน้าผมจะมาปิดท้ายด้วยการทำ Full Render นะครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวที่ใช้ Geometry Nodes มาช่วยในการทำแอนิเมชันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ